สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องไลฟ์อีสานช่องข่าวบ่อป้อมเป็นช่องที่หานะครับแนวหาค้นหาตามหาวิเคราะห์นะครับแนวทางเลขเด็ดเลขดังหวยเด็ดหวยดังข่าวเด็ดข่าวดังนะครับมาแบ่งปันให้พี่น้องนะครับได้รับชมรับฟังนะครับเพื่อเป็นแนวทางความบันเทิงในงวดนี้นะครับขอให้ทุกท่านโปรดใช้พิจารณานะครับในการรับชมรับฟังด้วยนะครับวันนี้บ่าวป้อมนะครับมีข่าวนะครับพี่น้องนะครับมีข่าวคือนะครับพบเลขเด็ดจากเรือแม่ตะเคียนทองนะครับพี่น้องนะครับหลายๆท่านนะครับกว่า50ชีวิตก็มารวมตัวกันที่ศาลาเรือโบราณนะครับซึ่งเรือโบราณนี้อยู่จังหวัดนะครับชัยนาทนะครับอายุรวมกว่า500ปีนะครับโดยคอหวยต่างใช้แป้งนะครับมาทาขัดถูเพราะเรือแม่ตะเคียนทองลำนี้นะครับให้โชคผู้คนในงวดที่แล้วตรงถูกกันทั่วหน้าซึ่งจากการสอบถามศาลาเรือโบราณแห่งนี้ให้โชคนักเสี่ยงดวงมาแล้วกว่า20งวดติดมีคนดวงเฮงจากทั่วสารทิศที่ถูกเลขเอาชุดไทยมาถวายไม่เว้นแต่ละวันนี้นะครับเป็นแนวทางนะครับไปส่องดูเลขนะครับแล้วนะครับเกี่ยวกับเรือนะครับก็แถวนะครับมีคนพบเรือพายนะครับโบราณนะครับขึ้นมานะครับกลางลำห้วยขนาดเล็กนะครับ 1.5 เมตรซึ่งมีน้ำไหลตลอดเวลาทำให้คอหวยนะครับมาชมเรือโบราณและขอเลขเด็ดกันยังไม่ขาดสายตั้งแต่เช้าจนเย็นซึ่งหลายคนนะครับก็ได้รับโชคไปแล้วในงวดที่ผ่านมาลักษณะเรือเป็นเรือไม้ตะเคียนทั้งต้นอายุกว่า500ปีมีหัวเรือโผล่จากลำห้วยทอดยาวประมาณ7 เมตรโดยส่วนหนึ่งยังถูกฝังอยู่นะครับไม่ทราบว่ายาวกี่เมตรเนื่องจากไม่มีใครกล้าพิสูจน์ชาวบ้านในละแวกนั้นบอกว่าตนเองมีอาชีพกรีดยางพาราในสวนดังกล่าวแต่ไม่เคยสังเกตว่ามีเรือโผล่ขึ้นมาซึ่งคนที่ค้นพบเป็นลูกชายตัวเองซึ่งออกไปหาปลาบอกกับตนว่ามีไม้คล้ายๆซากเรืออยู่ในลำห้วยดังกล่าวแต่ก็ไม่ได้สนใจจนประมาณ2 เดือนที่แล้วขณะที่ตนเองกับภรรยากรีดยางพารามีจังหวะหนึ่งที่ภรรยาจะข้ามลำห้วยไปที่สวนอีกฝั่งหนึ่งได้ใช้เท้าเหยียบไปตรงบริเวณไม้ที่โผล่ขึ้นมาปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่กี่วันภรรยาของตนเองได้มีอาการปวดหัวมึนหัวโดยไม่ทราบสาเหตุจึงคิดว่าน่าจะเป็นเพราะใช้เท้าเหยียบไม้แคมเรือจึงได้จุดธูปขอขมาภรรยาจึงหายเป็นปกติหลังจากนั้นก็มีการพูดปากต่อปากว่าอาจจะเป็นเพราะเหยียบเท้าเหยียบไม้แคมเรือซึ่งต่อมานะครับก็มีทำให้คอหวยจากหลายที่มาจุดธูปนอกจากมาจุดธูปแล้วก็ใช้แป้งนะครับรูปหาเลขเด็ดซึ่งมีหลายคนได้รับโชคหนึ่งในนั้นก็เป็นพี่ชายของตนเองด้วยหลังจากข่าวนะครับแพร่ออกไปก็มีพ่อค้าแม่ค้าคนต่างถิ่นเดินทางมาด้วยรถยนต์รถจักรยานยนต์รวมทั้งพ่อค้าไอติมนำดอกไม้ธูปเทียนมาจุดบอกเราแม่ย่านางเพื่อขอเลขขอโชคลาภตั้งแต่เช้าจนเย็นไม่ต่ำกว่า300คนพร้อมแป้งและของเส้นไหว้ต่างๆเช่นน้ำแดงขนมดอกไม้ธูปเทียนมาไหว้อย่างไม่ขาดสายซึ่งเลขเด็ดในงวดนี้ก็ได้มาแล้วสำหรับเลขเด็ดที่คอหวยเห็นในงวดนี้นะครับก็มีเลข5 8 5 3แล้วก็เลข82 86นะครับอันนี้เป็นเลขดัดนะครับเลขเด็ดนะครับที่มาของเรือไม้ตะเคียนไม้สักทองอายุกว่า500ปีนะครับพี่น้องพบเจอนะครับตอนที่บ่าวป้อมเล่านะครับเป็นเรื่องที่อยู่ในน้ำนะครับก็คือปัจจุบันได้นำมาไว้ที่วัดณแห่งนี้นะเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องท่านใดใครไปใครมานะครับก็อย่าลืมนะครับแวะชมเลขเด็ดนะครับย้ำอีกครั้งครับเลขเด็ด58 53 82 86ก็ขอให้พี่น้องนะครับทุกท่านโปรดใช้พิจารณานะครับในการรับชมรับฟังครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อให้กำลังใจบ่าวป้อมในการตามข่าวมาเล่าสู่กันฟังขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบพระคุณแหล่งข่าวจาก
สนุกและไทยรัฐนะครับแล้วเจอกับบ่อพ่อมในคลิปต่อไปสวัสดีครับ